สองเพื่อนรักร้านติดกันคนหนึ่งขายหมูปิ้งคนหนึ่งขายส้มตำเมื่อป้าอิ่มต้องเดินทางไกลป้าใจจึงอาสาขอขายหมูปิ้งแทนการฝากร้านไว้กับเพื่อนสนิทครั้งนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นของเรื่องราวแบบไหนมิตรภาพของทั้งคู่จะยังเหมือนเดิมหรือไม่กดไลค์กดแชร์กดติดตามแล้วไปฟังนิทานด้วยกันนะครับณตลาดชุมชนเล็กๆยามเช้าตรู่แสงแดดอ่อนๆสาดส่องผ่านร่มไม้ใหญ่ลงมายังเพิงร้านที่ตั้งอยู่เคียงข้างกันกลิ่นหอมของหมูปิ้งสูตรโบราณโชยเตะจมูกลอยไปไกลตามสายลมเป็นสัญญาณบอกให้ชาวบ้านรู้ว่าร้านหมูปิ้งป้าอิ่มเปิดให้บริการแล้วภาพที่คุ้นตาของคนแถวนี้คือแถวของลูกค้าที่ยาวเหยียดตั้งแต่วินมอเตอร์ไซค์ไปจนถึงพนักงานออฟฟิศต่างมายืนรอซื้อหมูปิ้งเจ้านี้กันอย่างใจจดใจจ่อตัวป้าอิ่มเองหญิงวัยกลางคนท่าทางใจดีมือก็พลิกไม้หมูบนเตาถ่านอย่างคล่องแคล่วแกไม่ค่อยพูดค่อยจาเน้นส่งรอยยิ้มจริงใจให้ลูกค้าแทนคำทักทายแกตั้งหน้าตั้งตาปิ้งหมูด้วยความใส่ใจคอยระวังไม่ให้ไหม้และสุกทั่วถึงกันตัดภาพมาที่ร้านส้มตำข้างๆกันซึ่งเป็นร้านของป้าใจเพื่อนสนิทวัยไล่เลี่ยกันบรรยากาศกลับเงียบเหงาราวกับป่าช้าป้าใจนั่งตบแมลงวันแปะๆด้วยไม้ตีแมลงวันคู่ใจมองเก้าอี้ว่างเปล่าในร้านสลับกับมองแถวลูกค้าของป้าอิ่มด้วยสายตาละห้อยป้าใจเป็นคนช่างพูดช่างเจรจาปากก็ตะโกนเรียกลูกค้าเสียงแจ๋วส้มตำแซ่บๆทั้งนี้จ้าเชิญจ้าเชิญแต่ดูเหมือนเสียงนั้นจะส่งไปไม่ถึงใจลูกค้าแกได้แต่แอบบ่นพึมพำน้อยใจกับครกสากตรงหน้าว่าทำไมคนถึงไม่เข้าร้านแกบ้างทั้งที่ร้านก็อยู่ติดกันแท้ๆสาเหตุที่ลูกค้าไม่เข้าก็คงหนีไม่พ้นเรื่องความใส่ใจที่แตกต่างกันราวฟ้ากับเหวป้าอิ่มนั้นพิถีพิถันตั้งแต่การเลือกเนื้อหมูการหมักเครื่องเทศที่ตำเองกับมือส่วนป้าใจนั้นเน้นความรวดเร็วและมักง่ายผักบางทีก็ล้างไม่สะอาดมะละกอก็สับแบบลวกๆที่สำคัญคือรสมือที่ไม่เคยนิ่งวันนี้เค็มพรุ่งนี้เปรี้ยวลูกค้าติหน่อยก็ชักสีหน้าสิ่งเดียวที่ป้าใจใส่ใจเป็นพิเศษคือผงชูรสที่ตักใส่ทีละทัพพีพูนๆด้วยความคิดที่ว่าใส่เยอะๆเดี๋ยวก็อร่อยเองถึงแม้กิจการจะแตกต่างกันทั้งคู่กลับรักใคร่กลมเกลียวในช่วงที่ลูกค้าซาป้าอิ่มมักจะแบ่งหมูปิ้งให้ป้าใจกินส่วนป้าใจก็ตำส้มตำมาแลกเปลี่ยนกันนั่งปรับทุกข์คุยเรื่องสัพเหระตามประสาคนหาเช้ากินค่ำที่ไม่คิดเบียดเบียนใครมิตรภาพของทั้งสองดูเหมือนจะดำเนินไปอย่างราบรื่นท่ามกลางควันไฟและเสียงครกแต่แล้วความสงบสุขก็ถูกขัดจังหวะเสียงโทรศัพท์มือถือรุ่นเก่าของป้าอิ่มดังขึ้นเสียงดังลั่นป้าอิ่มละมือจากเตาปิ้งมารับสายทันทีที่ได้ยินปลายสายพูดสีหน้าของป้าอิ่มที่เคยยิ้มแย้มก็เปลี่ยนเป็นเคร่งเครียดซีดทันตาหลังจากวางสายโทรศัพท์ป้าอิ่มเดินหน้าเศร้าเข้ามาหาป้าใจที่กำลังตำส้มตำอยู่แกถอนหายใจเฮือกใหญ่ก่อนจะเล่าด้วยน้ำเสียงสั่นเครือว่าญาติผู้ใหญ่ที่ต่างจังหวัดล้มป่วยหนักกระทันหันไม่มีใครดูแลแกจำเป็นต้องรีบเดินทางไปดูใจและอยู่ดูแลทั้งนั้นซึ่งคงใช้เวลาอย่างน้อยๆก็ร่วม3 เดือนนั่นหมายความว่าร้านหมูปิ้งเจ้าเด็ดที่ใครๆก็ติดใจจะต้องปิดตัวลงชั่วคราวอย่างไม่มีกำหนดป้าอิ่มมองดูเตาถ่านคู่ยากด้วยความอาลัยอาวรณ์เพราะรู้ดีว่าการหยุดขายนานขนาดนี้อาจทำให้ลูกค้าขาประจำหายหน้าหายตาไปจนหมดข่าวเรื่องป้าอิ่มจะปิดร้านแพร่สะพัดไปอย่างรวดเร็วราวกับไฟลามทุ่งเช้าวันรุ่งขึ้นลูกค้าขาประจำที่มายืนรอซื้อหมูปิ้งพากันบ่นด้วยความเสียดายบ้างก็โอดครวญว่าแล้วเช้านี้จะกินอะไรบ้างก็เป็นห่วงว่าป้าอิ่มจะกลับมาเมื่อไหร่ท่ามกลางเสียงบ่นอื้ออึงนั้นก็มีลูกค้าคนหนึ่งพูดโพล่งขึ้นมาว่าอ้าวป้าอิ่มไม่อยู่ตั้งนานที่ตรงนี้ปล่อยว่างไว้ก็เสียดายแย่ป้าใจร้านข้างๆไม่ลองมาขายแทนดูล่ะหรือหาอะไรมาขายก็ได้จะได้มีของกินตอนเช้าทันทีที่ได้ยินคำยุยงจากลูกค้าป้าใจที่แอบฟังอยู่หูผึ่งขึ้นมาทันทีดวงตาของแกเป็นประกายวาววับราวกับเห็นกองทองหล่นอยู่ตรงหน้า
ความคิดบางอย่างแล่นเข้ามาในหัวอย่างรวดเร็วป้าใจรีบวางสากกระเบือแล้วปรีเข้าไปหาป้าอิ่มทันทีจริงด้วยนะนางอิ่มแกไม่อยู่ตั้งหลายเดือนให้ฉันมาขายหมูปิ้งตรงนี้แทนไหมล่ะร้านแกจะได้ไม่ร้างเดี๋ยวฉันจะขายสูตรของฉันเองแกไม่ต้องห่วงหรอกฉันไม่ทำให้ชื่อเสียงแกเสียแน่นอนป้าใจพูดหวานล้อมด้วยน้ำเสียงที่ดูเหมือนหวังดีสุดหัวใจป้าอิ่มซึ่งเป็นคนซื่อและมองโลกในแง่ดีเห็นเพื่อนสนิทอาสามาดูแลที่ทางให้ก็รู้สึกเบาใจแกพยักหน้าอนุญาตด้วยความไว้เนื้อเชื่อใจเต็มเปี่ยมขอบใจมากนะนางใจฝากดูแลที่ทางฝากลูกค้าด้วยนะป้าอิ่มฝากฝังร้านเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความเป็นห่วงก่อนจะรีบเก็บข้าวของสัมภาระขึ้นรถออกเดินทางไปต่างจังหวัดทิ้งร้านหมูปิ้งอันเป็นที่รักไว้เบื้องหลังโดยไม่เฉลียวใจเลยแม้แต่น้อยลับหลังรถของป้าอิ่มที่ขับออกไปจนลับสายตาท่าทีของป้าใจก็เปลี่ยนไปในทันทีแกมองไปที่ทำเลทองหน้าร้านป้าอิ่มแล้วเริ่มดีดลูกคิดรางแก้วในหัวสมองของป้าใจตอนนี้ไม่ได้คิดเรื่องจะหมักหมูอย่างไรให้อร่อยหรือจะย่างอย่างไรให้ลูกค้าประทับใจแต่ในหัวมีแต่ตัวเลขกำไรล้วนๆหวานหมูและทีนี้ขายหมูปิ้งกำไรดีกว่าส้มตำตั้งเยอะลงทุนน้อยๆขายแพงๆแป๊บเดียวก็รวยเละป้าใจวาดฝันถึงเม็ดเงินที่จะไหลมาเทมาโดยไม่ได้ตระหนักเลยว่าหายนะแห่งรสชาติกำลังจะเริ่มต้นขึ้นแล้วรุ่งเช้าวันแรกของการผันตัวมาเป็นแม่ค้าหมูปิ้งป้าใจตื่นไปตลาดด้วยความกระตือรือร้นแต่ความงกและความมักง่ายกลับเข้าครอบงำแทนที่จะเลือกเนื้อหมูส่วนสะโพกนุ่มๆเกรดดีเหมือนที่ป้าอิ่มเคยสอนนางกลับเลือกซื้อเศษหมูราคาถูกที่มีแต่พังผืดและมันแข็งๆติดมาแทนด้วยความคิดตื้นๆย่างออกมาแล้วก็เหมือนกันนั่นแหละใครจะไปดูออกขั้นตอนการหมักหมูก็ทำแบบขอไปทีเทน้ำปลาเกรดต่ำผสมสีผสมอาหารสีแดงสดและสาดผงชูรสลงไปถังใหญ่โดยไม่ชั่งตวงวัดกะเอาว่ารสเข้มข้นไว้ก่อนเป็นพอตอนย่างบนเตาถ่านป้าใจก็ใจร้อนเร่งไฟแรงจนเปลวไฟลุกท่วมหมูปิ้งของป้าใจจึงมีสภาพภายนอกไม่เกรียมดำปีจนดูน่ากลัวแต่เนื้อข้างในกลับยังดิบแดงมีน้ำเลือดซึมออกมาส่งกลิ่นคาวคละคลุ้งไปทั่วแทนที่จะเป็นกลิ่นหอมชวนหิวแบบร้านป้าอิ่มเมื่อลูกค้าขาประจำเดินผ่านมาเห็นควันขโมงหน้าร้านก็รีบเดินปรีเข้ามาด้วยความดีใจนึกว่าจะได้กินของอร่อยรองท้องก่อนไปทำงานหลายคนช่วยอุดหนุนป้าใจไปคนละหลายไม้ด้วยความหวังดีแต่ทันทีที่กัดคำแรกเข้าไปความจริงอันโหดร้ายรสชาติที่เค็มปี๋จนลิ้นชาผสมกับกลิ่นคาวเลือดและความเหนียวชนิดที่ต้องใช้แรงดึงจนฟันแทบหลุดทำให้ลูกค้าหลายคนถึงกับต้องคายทิ้งลงพื้นต่อหน้าต่อตาบางคนสะบัดออกมาเบาๆด้วยความผิดหวังว่ากินเข้าไปได้ยังไงเนี่ยรสชาติมันไม่ได้เรื่องจนน่าตกใจยิ่งกว่าหมูปิ้งที่ขายตามงานวัดผ่านไปเพียงไม่กี่วันข่าวลือปากต่อปากก็แพร่สะพัดไปทั่วซอยจากที่คนเคยเข้าคิวซื้อเพราะความอยากลองกลายเป็นเดินผ่านแบบไม่ปลายตามองลูกค้าต่างพากันส่ายหน้าเอือมระอาแล้วเดินหนีไปซื้อร้านสะดวกซื้อแทนป้าใจย่างหมูทิ้งไว้จนเย็นชืดกองพะเนินเทินทึกอยู่ในถาดขายไม่ออกแม้แต่ไม้เดียวของเหลือบานเบอะจนต้องเททิ้งให้สุนัขจรจัดแต่ขนาดสุนัขดมแล้วยังเมินหน้าหนีป้าใจขาดทุนย่อยยับตั้งแต่เริ่มแต่ก็ยังไม่รู้ตัวป้าใจนั่งหน้าเครียดกุมขมับอยู่หน้าร้านพัดวีแมลงวันที่บินว่อนตอมหมูด้วยความหงุดหงิดแต่นางกลับไม่เคยโทษตัวเองเลยแม้แต่น้อยปากก็พร่ำบ่นโทษฟ้าโทษฝนโทษเทวดาที่ไม่เข้าข้างและที่หนักที่สุดคือโทษลูกค้าพวกคนแถวนี้มันลิ้นสูงกินของยากเรื่องมากกันจริงหมูก็คือหมูจะเอาอะไรกันนักหนานางปิดตากั้นตัวเองจากความจริงไม่ยอมมองข้อผิดพลาดเรื่องคุณภาพวัตถุดิบและฝีมือการปรุงของตัวเองเลยสักนิดคิดแต่ว่าคนอื่นผิดที่ไม่อุดหนุนนางในขณะที่กำลังนั่งมืดแปดด้านกลุ้มใจกับกองหมูที่ขายไม่ออกสายตาอันซุกซนของป้าใจก็เหลือบไปเห็นสิ่งของบางอย่างที่วางกองอยู่หลังร้าน
ลมพัดผ้าใบคลุมของเปิดออกเล็กน้อยเผยให้เห็นตู้กระจกไม้สักใบเก่าคลาสสิกและแผ่นป้ายไม้เก่าคร่ำครือที่เขียนด้วยลายมือหวัดๆแต่ทรงพลังว่าหมูปิ้งป้าอิ่มเจ้าเดิมซึ่งป้าอิ่มเก็บรักษาไว้เป็นที่ระลึกไม่ได้นำออกมาใช้ทันใดนั้นความคิดเจ้าเล่ห์ร้ายกาจก็ผุดขึ้นในสมองของป้าใจรอยยิ้มร้ายปรากฏขึ้นบนใบหน้าแววตาที่เคยสิ้นหวังเปลี่ยนเป็นแววตาของผู้ชนะที่มองเห็นทางลัดนางรู้แล้วว่าจะทำอย่างไรให้ขายดีโดยไม่ต้องเสียเวลาปรับปรุงรสชาติแสงแดดยามเช้าส่องกระทบกับป้ายไม้เก่าแก่ที่ถูกนำมาปัดฝุ่นจนดูใหม่ป้ายที่มีข้อความศักดิ์สิทธิ์หมูปิ้งป้าอิ่มเจ้าเดิมถูกนำมาแขวนหราโดดเด่นอยู่หน้าตู้กระจกใบเก่าที่ป้าใจไปขุดมาจากหลังร้านภาพลักษณ์ของร้านส้มตำซอมซ่อหายไปกลายเป็นร้านหมูปิ้งระดับตำนานที่กลับมาเปิดให้บริการอีกครั้งการจัดฉากของป้าใจทำได้อย่างแนบเนียนจนใครที่เดินผ่านไปผ่านมาแทบแยกไม่ออกเลยว่านี่คือการแสดงละครฉากใหญ่แผนการตบตาได้ผลเกินคาดลูกค้าขาจรที่เคยขับรถผ่านเลยไปและลูกค้าขาประจำที่เฝ้ารอคอยรสชาติที่คุ้นเคยเมื่อเห็นป้ายร้านอันเป็นเอกลักษณ์ต่างก็พากันหยุดรถและเดินเข้ามามุงด้วยความดีใจทุกคนต่างตายใจคิดไปในทางเดียวกันว่าป้าอิ่มคงจะกลับมาแล้วหรือไม่ก็คงเป็นป้าใจนี่แหละที่ได้รับมอบหมายให้สืบทอดสูตรลับความอร่อยความเชื่อถือที่มีต่อแบรนด์ป้าอิ่มทำให้ไม่มีใครลังเลที่จะควักกระเป๋าตังค์ออกมาเตรียมจ่ายโดยที่ยังไม่ได้เห็นสภาพของหมูปิ้งในตู้ด้วยซ้ำเมื่อลูกค้าบอกถามด้วยความสงสัยว่าอ้าวป้าใจป้าอิ่มกลับมาแล้วหรอหรือนี่สูตรป้าอิ่มป้าใจก็งัดทักษะการละครระดับรางวัลตุ๊กตาทองออกมาใช้นางฉีกยิ้มกว้างจนตาหยีแล้วโกหกหน้าตายด้วยน้ำเสียงที่หนักแน่นและน่าเชื่อถือที่สุดใช่จ้ะคุณพี่นี่สูตรเดียวกันเป๊ะๆเลยป้าอิ่มแกเป็นห่วงลูกค้ากลัวจะไม่ได้กินของอร่อยก่อนไปแกเลยเรียกฉันไปสอนหมักหมูสอนย่างกับมือแกเองเลยนะรับรองรสชาติเหมือนกันเปียบคำโกหกคำโตถูกพ่นออกมาอย่างลื่นไหลไร้ซึ่งความละอายใจใดๆผลตอบรับที่ได้คือกองเงินกองทองที่ไหลมาเทมายอดขายพุ่งกระฉูดจนป้าใจหยิบหมูใส่ถุงแทบไม่ทันนางรับเงินทอนเงินมือเป็นระวิงเสียงเหรียญกระทบกันในกระเป๋าผ้ากันเปื้อนดังเสียงดนตรีที่ไพเราะที่สุดสำหรับนางป้าใจย่างหมูไม่ไหม้ดิบๆแบบเดิมใส่ถุงยื่นให้ลูกค้าโดยไม่สนใจคุณภาพแม้แต่น้อยนางไม่แคร์ว่าหมูจะแข็งกระด้างหรือเหม็นคาวเพราะวินาทีนี้ลูกค้าซื้อเพราะป้ายชื่อไม่ใช่เพราะรสชาติความสำเร็จจอมปลอมทำให้ป้าใจหลงระเริงนางมองดูเงินในตะกร้าที่พูนขึ้นเรื่อยๆด้วยความหยิ่งพยองความคิดผิดเพี้ยนเริ่มกัดกินจิตใจโถเอ้ยนางอิ่มมันโง่จริงๆมัวแต่ไปนั่งคัดหมูนั่งตำเครื่องแกงหลังขดหลังแข็งให้เหนื่อยทำไมดูฉันสิแค่เอาป้ายชื่อมาติดก็ขายดีเป็นเทน้ำเทท่าแล้วป้าใจคิดว่าตัวเองฉลาดที่ค้นพบความลับทางการค้าคือการใช้ชื่อสากินโดยไม่ต้องลงทุนลงแรงพิถีพิถันให้เมื่อยหารู้ไม่ว่าหายนะกำลังค่อยๆก่อตัวขึ้นจากความมักง่ายของนางเอง1 เดือนเต็มๆที่ป้าใจสวมรอยเป็นเจ้าของตำนานหมูปิ้งฐานะของป้าใจเปลี่ยนไปจากหน้ามือเป็นหลังมือจากแม่ค้าส้มตำธรรมดาที่เคยบ่นเรื่องเงินตอนนี้คอของป้าใจมีสร้อยทองเส้นโตห้อยโชว์เด่นเป็นสง่าข้อมือก็มีทองลายมังกรใส่ให้อวดสายตาชาวบ้านแต่ในทางตรงกันข้ามกับความร่ำรวยที่เพิ่มขึ้นคุณภาพของหมูปิ้งกลับดิ่งลงเหวความโลภเขาครอบงำจนหน้ามืดตามัวป้าใจเริ่มลดต้นทุนแบบน่าเกลียดเปลี่ยนจากเนื้อหมูติดมันนิดหน่อยมาเป็นมันหมูล้วนๆผสมเศษเนื้อเครื่องปรุงก็เปลี่ยนมาใช้ของตกเกรดรสชาติที่เคยแย่อยู่แล้วยิ่งเลวร้ายลงไปอีกจนแทบกลืนไม่ลง
เสียงซุบซิบนินทาเริ่มหนาหูขึ้นเรื่อยๆในตลาดสดและร้านรวงแถวนั้นชาวบ้านที่เคยเป็นลูกค้าประจำเริ่มจับกลุ่มคุยกันด้วยความสงสัยและเคลือบแคลงนี่เธอฉันว่าหมูปิ้งป้าอิ่มรสชาติมันแปลกไปนะมันไม่ใช่แค่ไม่อร่อยแต่มันกินไม่ได้เลยอีกคนก็เสริมขึ้นมาด้วยน้ำเสียงกังขาว่านั่นสิขายดีเป็นเทน้ำเทท่าขนาดนี้ป้าใจแกเคยส่งเงินให้ป้าอิ่มบ้างหรือเปล่าหรือว่าเม้มไว้คนเดียวหมดป้าอิ่มแกรู้เรื่องบ้างไหมเนี่ยคำถามเหล่านี้ลอยไปเข้าหูป้าใจอยู่บ่อยครั้งแต่แกก็เลือกที่จะทำหูทวนลมแซงทำเป็นไม่ได้ยินเชิดหน้าใส่ทองเส้นโตเดินผ่านวงนินทาไปอย่างไม่สะทกสะท้านหนักเข้าเมื่อมีลูกค้าบางคนกล้าทักท้วงเรื่องรสชาติกันตรงๆว่าป้าครับทำไมวันนี้หมูมันเค็มจังแถมมีแต่กลิ่นไหม้กินไม่ได้เลยครับแทนที่ป้าใจจะน้อมรับคำติชมแกก็เท้าสะเอวตวาดแวดกลับไปทันทีโอ้ยพ่อคุณลิ้นเทวดามาจากไหนยะก็สูตรเดิมนั่นแหละกินไปเถอะอย่าเรื่องมากถ้าไม่ชอบก็ไม่ต้องซื้อด้วยกิริยาวาจาที่ก้าวร้าวและรสชาติที่กู่ไม่กลับทำให้ลูกค้าเก่าแก่ที่เป็นแฟนพันธุ์แท้ของป้าอิ่มเริ่มหายหน้าหายตาไปทีละคน2 คนจนแทบไม่เหลือคนในพื้นที่มาซื้ออีกเลยแต่ป้าใจหากกลัวไม่แกยักไหล่แบบไม่แยแสเชอะไม่ง้อหรอกพวกขาจรที่ขับรถผ่านไปผ่านมามีเยอะแยะแค่เห็นป้ายป้าอิ่มเขาก็เลี้ยวมาซื้อกันหัวบันไดไม่แห้งแล้วแกมั่นใจว่าป้ายชื่อร้านคือใบเบิกทางที่ไม่มีวันหมดอายุและแล้ววันที่ความจริงจะปรากฏก็มาถึงในช่วงสายของวันหนึ่งที่แดดกำลังร่มลมตกป้าใจกำลังนั่งเอกเขมกอยู่บนแคร่ไม้ไผ่หน้าร้านในมือถือปึกธนบัตรใบละ100 ละพันที่ขายได้ในวันนี้รอยยิ้มแห่งความโลภฉายชัดบนใบหน้าเสียงหัวเราะคิกคักด้วยความพึงพอใจดังออกมาเบาๆโดยที่แกไม่ทันสังเกตเลยว่ามีรถแท็กซี่คันหนึ่งมาจอดเทียบท่าที่หน้าร้านประตูรถเปิดออกเผยให้เห็นหญิงวัยกลางคนที่มีใบหน้าเหนื่อยล้าหิ้วกระเป๋าเดินทางใบเก่าลงมายืนนิ่งอยู่ตรงฟุตบาทเธอจ้องมองมาที่ป้ายร้านหมูปิ้งป้าอิ่มเจ้าเดิมและเพื่อนรักที่กำลังนับเงินด้วยความรู้สึกที่ยากจะบรรยายป้าอิ่มกลับมาแล้วโดยที่ป้าใจไม่ทันได้ตั้งตัวป้าอิ่มวางกระเป๋าเดินทางลงกับพื้นอย่างคนหมดเรี่ยวแรงแกยืนตัวแข็งทื่ออยู่ตรงริมฟุตบาทราวกับถูกสาปให้กลายเป็นหินป้ายไม้เก่าแก่ที่แกหวงแหนหมูปิ้งป้าอิ่มเจ้าเดิมซึ่งควรจะถูกเก็บรักษาไว้อย่างดีหลังร้านบัดนี้กลับถูกนำมาแขวนหราอย่างโดดเด่นส่งสัญญาณให้โลกรู้ว่านี่คือร้านของแกแต่สิ่งที่ขัดแย้งกันอย่างรุนแรงคือภาพของป้าใจเพื่อนรักที่กำลังสารวนอยู่หน้าเตามือคีบหมูปิ้งที่มีสภาพไหม้เกรียมดำเป็นตอตะโกใส่ถุงยื่นให้ลูกค้าหน้าตาเฉยกลิ่นไหม้เหม็นคลุ้งโชยมาแทนที่กลิ่นหอมของเครื่องเทศที่แกคุ้นเคยยังไม่ทันที่ป้าอิ่มจะหายตกใจหรือเอ่ยปากทักทายลูกค้าขาประจำคนหนึ่งที่กำลังสายหน้าเดินออกมาจากหน้าร้านก็หันมาเห็นแกเข้าพอดีโอ้ยป้าอิ่มป้ากลับมาก็ดีแล้วป้าไปดูหมูสูตรที่ป้าฝากป้าใจขายหน่อยเถอะมันเค็มปี๋จนกินไม่ได้เลยนะเสียชื่อป้าอิ่มแย่เลยแบบนี้คำพูดนั้นเปรียบเสมือนสายฟ้าที่ผ่าลงมากลางใจป้าอิ่มรู้สึกหน้าชาไปซีกหนึ่งความรู้สึกผิดหวังและเจ็บปวดแล่นพล่านไปทั่วร่างแกค่อยๆหันขวับไปมองหน้าเพื่อนรักเพื่อขอคำอธิบายแต่ป้าใจที่รู้ตัวแล้วว่าความแตกกลับทำท่าทีอึกอักมือไม้สั่นเทาแสดงทำเป็นหยิบจับของก้มหน้างุดไม่กล้าสู้สายตาที่เต็มไปด้วยคำถามของป้าอิ่มแม้แต่คำทักทายสักคำก็ไม่มีออกมาจากปากคนที่ได้ชื่อว่าเป็นเพื่อนสนิทด้วยความคลางแคลงใจป้าอิ่มตัดสินใจเดินตรงดิ่งเข้าไปที่ตู้กระจกหน้าร้านทันทีที่เห็นสภาพภายในตู้อย่างชัดเจนความโกรธที่พยายามข่มไว้ก็เริ่มปะทุขึ้นราวกับภูเขาระเบิดหมูในตู้มีแต่ก้อนมันเลี่ยนๆเสียบไม้แบบลวกๆสีสันฉูดฉาดด้วยสีผสมอาหารน้ำจิ้มในโหลมีแต่พริกลอยฟ่อง
นี่หรือคือสิ่งที่ขายในนามชื่อของแกตลอดเวลาที่ผ่านมาบรรยากาศรอบข้างเงียบกริบลงถนัดตาป้าอิ่มสูดหายใจเข้าลึกๆพยายามคุมสติไม่ให้ตะคอกแต่น้ำเสียงที่เปล่งออกมานั้นกลับเย็นและเฉียบขาดจนคนฟังขนลุกนางใจไหนบอกจะขายสูตรตัวเองแล้วทำไมถึงเอาชื่อฉันมาอ้างโอ้ยนางอิ่มแกจะมาโกรธมาเคืองอะไรกันนักกันหนาก็ฉันหวังดีนะเนี่ยอุตส่าห์ช่วยโปรโมทชื่อร้านไว้ให้แกถ้าฉันไม่เอาป้ายมาติดแกหายไปตั้ง3 เดือนป่านนี้ลูกค้าเขาลืมชื่อป้าอิ่มไปหมดแล้วมั้งแกควรจะขอบใจฉันด้วยซ้ำคำแก้ตัวน้ำขุ่นๆที่ฟังไม่ขึ้นของป้าใจเปรียบเสมือนน้ำมันที่ราดลงบนกองเพลิงในใจของป้าอิ่มป้าอิ่มยืนน้ำตาคลอเบ้าไม่ใช่เพราะเสียดายส่วนแบ่งกำไรที่ป้าใจกอบโกยไปแม้แต่บาทเดียวแต่สิ่งที่ทำให้แกเจ็บปวดรวดร้าวที่สุดคือความไว้วางใจที่ถูกเพื่อนรักหักหลังอย่างเลือดเย็นและชื่อเสียงที่แกเพียรพยายามสร้างมาทั้งชีวิตด้วยความซื่อสัตย์และใส่ใจกลับต้องมาพังพินาศปนปี้ในพริบตาเพราะความโลภของเพื่อนความรู้สึกผิดหวังมันจุกอยู่ที่อกจนพูดไม่ออกแกมองหน้าป้าใจราวกับมองคนแปลกหน้าที่ไม่เคยรู้จักกันมาก่อนเมื่อความอดทนมาถึงขีดสุดป้าอิ่มตัดสินใจหันหน้าเข้าหาลูกค้าและไทยมุงที่ยืนดูเหตุการณ์อยู่ตรงนั้นแกสูดหายใจลึกรวบรวมความกล้าแล้วประกาศเสียงดังลั่นด้วยน้ำเสียงที่สั่นเครือแต่หนักแน่นทุกคนฟังไว้นะคะหมูปิ้งที่ขายอยู่ในร้านนี้ไม่ใช่สูตรของฉันไม่ใช่ฝีมือฉันและนับตั้งแต่วินาทีนี้เป็นต้นไปฉันป้าอิ่มไม่ขอเกี่ยวข้องใดๆกับร้านนี้อีกแล้วสิ้นเสียงประกาศบรรยากาศเงียบกริบจนได้ยินเสียงลมหายใจป้าอิ่มไม่รอช้าเดินตรงเข้าไปที่ตู้กระจกเอื้อมมืออันสั่นเทาปลดแผ่นป้ายไม้หมูปิ้งป้าอิ่มเจ้าเดิมลงมากอดไว้แนบอกอย่างหวงแหนสายตาของแกจ้องมองป้าใจเป็นครั้งสุดท้ายด้วยความเด็ดขาดเราขาดกันแค่นี้แหละนางใจฉันขอป้ายชื่อฉันคืนส่วนแกจะขายอะไรก็เรื่องของแกพูดจบป้าอิ่มก็หันหลังเดินหนีออกจากตรงนั้นทันทีโดยไม่หันกลับมามองอดีตเพื่อนรักฝ่ายป้าใจเมื่อเห็นเพื่อนหักดิบและเอาป้ายคืนไปต่อหน้าต่อตาก็ระเบิดอารมณ์ออกมาด้วยความโมโหที่เสียหน้านางตะโกนไล่หลังเสียงดังลั่นทุ่งอย่างไม่ลดละไปเลยอยากไปขายที่ไหนก็ไปเชิญคิดว่าฉันง้อแกหรือไงฉันมีลูกค้าแถวนี้ติดแล้วโว้ยไม่มีป้ายแกฉันก็ขายได้ไปให้ไกลๆเลยนะหลังจากเหตุการณ์แตกหักป้าอิ่มต้องหอบข้าวของระเหิดไปหาทำเลขายใหม่ซึ่งหาได้เพียงเพิงเล็กๆในซอยถัดไปที่ลึกและเงียบเหงากว่าเดิมมากบรรยากาศช่างวังเวงต่างจากทำเลทองที่เก่าราวกับฟ้ากับเหวผู้คนเดินผ่านบางตาแทบจะไม่มีใครรู้เลยว่าแม่ค้าหมูปิ้งรสเด็ดในตำนานได้ย้ายสมรภูมิมาปักหลักอยู่ที่นี่แล้วป้าอิ่มต้องก้มหน้าก้มตาเริ่มนับหนึ่งใหม่ทั้งหมดต้องสร้างฐานลูกค้าใหม่ตั้งแต่ศูนย์ซึ่งเป็นเรื่องยากลำบากสาหัสสำหรับคนวัยนี้แต่แกก็ไม่มีทางเลือกอื่นนอกจากต้องกัดฟันสู้ยิบตาเพื่อปากท้องตัดภาพกลับมาที่ทำเลทองหน้าปากซอยเมื่อปราศจากป้ายวิเศษหมูปิ้งป้าอิ่มและความจริงถูกเปิดเผยจนล่อนจ้อนลูกค้าที่เคยรุมล้อมก็หายวับไปกับตาราวกับนัดกันไว้รถมอเตอร์ไซค์ที่จอดซื้อก็ขับผ่านเลยไปชาวบ้านที่เดินจ่ายตลาดก็เมินหน้าหนีทำเหมือนร้านของป้าใจเป็นทาสอากาศที่ไม่มีตัวตนทางด้านป้าอิ่มแม้ทำเลจะไม่ดีแต่แกใช้ความอดทนและฝีมือเป็นเครื่องพิสูจน์แกบรรจงปิ้งหมูทีละไม้ด้วยความตั้งใจคุมไฟให้พอดีพลิกกลับไปมาอย่างใจเย็นจนกลิ่นหอมของเครื่องเทศเริ่มทำงานมันโชยชายไปตามสายลมเล็ดลอดออกจากซอยลึกไปแตะจมูกผู้คนกลิ่นหอมที่แตกต่างจากของปลอมอย่างสิ้นเชิงเริ่มดึงดูดลูกค้าหน้าใหม่ให้เดินตามกลิ่นเข้ามาลิ้มรองและที่น่าดีใจที่สุดลูกค้าเก่าขาประจำจมูกไว
เริ่มตามกลิ่นคุ้นเคยมาเจอร้านใหม่ทำให้ร้านเล็กๆในซอยเปลี่ยวเริ่มกลับมาคึกคักมีชีวิตชีวาอีกครั้งด้วยคุณภาพล้วนๆผิดกับร้านป้าใจที่ตอนนี้เข้าสู่ยุคตกต่ำถึงขีดสุดนางได้นั่งตบยุงสมใจนึกหมูปิ้งเกรดต่ำเหลือทิ้งทุกวันจนต้องเททิ้งถังขยะทุนรอนที่ลงไปเริ่มจมหายกำไรที่เคยได้มาง่ายๆก็หดหายไปจนหมดเกลี้ยงมิหนำซ้ำกิจการส้มตำหลักของแกก็พลอยพังพินาศไปด้วยเพราะชาวบ้านเหม็นขี้หน้าแม่ค้าขี้โกงจนไม่มีใครอยากกินข้าวด้วยในยามบ่ายที่แดดร่มลมตกความเงียบเหงาที่น่ากลัวเริ่มเกาะกินหัวใจของป้าใจนางนั่งมองเก้าอี้ว่างเปล่ามองเตาปิ้งที่เย็นชืดแล้วสายตาก็เผลอมองไปยังพื้นที่ว่างเปล่าข้างๆร้านที่ป้าอิ่มเคยยืนขายอยู่ภาพในอดีตย้อนกลับมาฉายซ้ำภาพที่ทั้งสองคนเคยช่วยกันขายของเคยแบ่งปันข้าวปลาอาหารเคยหัวเราะหยอกล้อกันอย่างมีความสุขเสียงหัวเราะเหล่านั้นมันหายไปไหนหมดป้าใจเริ่มฉุกคิดขึ้นมาได้ว่าสิ่งที่นางสูญเสียไปมันไม่ใช่แค่ลูกค้าแต่มันคือมิตรภาพและความสุขที่เงินทองมหาศาลก็ซื้อคืนมาไม่ได้ความเงียบเหงาที่รายล้อมรอบตัวทำให้ป้าใจได้สติและเริ่มทบทวนการกระทำของตัวเองอย่างหนักนางนั่งมองดูร้านที่ร้างผู้คนสลับกับมองดูมือทั้งสองข้างของตัวเองที่เคยแต่นับเงินด้วยความโลภความจริงข้อหนึ่งกระแทกเข้ากลางใจอย่างจังว่าการกินบุญเก่าคนอื่นหรือการฉวยโอกาสเกาะชื่อเสียงเพื่อนหากินนั้นมันไม่ต่างอะไรกับวิมานในอากาศที่สวยหรูแต่ไม่ยั่งยืนและที่เลวร้ายไปกว่านั้นคือนางได้ทำลายหัวใจของเพื่อนที่ดีที่สุดไปด้วยน้ำมือของนางเองความรู้สึกผิดกัดกินหัวใจจนกินไม่ลงน้ำตาแห่งความสำนึกผิดเริ่มไหลรินออกมาเมื่อคิดได้ดังนั้นป้าใจจึงตัดสินใจทำในสิ่งที่ควรทำมาตั้งนานแล้วนางลุกขึ้นปิดร้านส้มตำใส่กุญแจแน่นหนากำไรทั้งหมดที่เก็บสะสมไว้จากการสวมรอยขายหมูปิ้งแบงค์ย่อยแบงค์ใหญ่ทุกใบที่ได้มาด้วยความไม่ชอบธรรมถูกรวบรวมออกมาจนหมดเกลี้ยงป้าใจบรรจงใส่เงินเหล่านั้นลงในซองอย่างตั้งใจแม้จะรู้ดีว่าเงินทองอาจชดเชยความรู้สึกที่เสียไปไม่ได้แต่ป้าใจก็หวังว่ามันจะแสดงถึงความจริงใจครั้งสุดท้ายของนางป้าใจกำซองเงินแน่นเดินเท้าลัดเลาะไปยังซอยถัดไปที่ป้าอิ่มไปขายเมื่อไปถึงนางหยุดยืนแอบมองอยู่หลังเสาไฟฟ้าภาพที่ปรากฏแก่สายตาคือร้านหมูปิ้งเล็กๆของป้าอิ่มกำลังสารวนย่างหมูด้วยรอยยิ้มที่มีความสุขแม้ร้านจะเล็กและทำเลไม่ดีแต่ฝีมือของจริงก็ทำให้ป้าอิ่มยืนหยัดอยู่ได้ภาพนั้นยิ่งตอกย้ำความล้มเหลวของป้าใจสูดลมหายใจเฮือกใหญ่รวบรวมความกล้าเดินฝ่ากลุ่มลูกค้าเข้าไปทันทีที่ป้าอิ่มเงยหน้าขึ้นมาเห็นป้าใจยกมือไหว้ท่วมหัวน้ำตาไหลพรากอาบสองแก้มอย่างไม่อายสายตาใครนางยื่นซองสีขาวที่กำแน่นส่งให้ป้าอิ่มด้วยมือที่สั่นเทาเสียงของนางสั่นเครือปนสะอื้นอิ่มฉันขอโทษฉันมันเลวเองที่ทำกับแกแบบนั้นฉันรู้ซึ้งแล้วนี่คือเงินกำไรทั้งหมดที่ฉันเอาชื่อแกไปอ้างฉันเอามาคืนให้แกนะยกโทษให้ฉันเถอะนะบรรยากาศรอบข้างเงียบกริบลงทันทีลูกค้าต่างหยุดคุยและหันมาจ้องเป็นตาเดียวป้าอิ่มละมือจากเตาปิ้งมองดูซองเงินสีขาวในมือเพื่อนสลับกับใบหน้าที่นองไปด้วยน้ำตาและความทุกข์ระทมของป้าใจสายตาของป้าอิ่มนิ่งเรียบยากจะคาดเดาความคิดความตึงเครียดแผ่ซ่านไปทั่วบริเวณป้าอิ่มจะตัดสินใจอย่างไรจะปัดมือทิ้งด้วยความโกรธแค้นหรือจะให้อภัยเพื่อนที่กลับใจคนนี้ท่ามกลางความเงียบที่น่าอึดอัดป้าอิ่มมองซองเงินในมือป้าใจนิ่งไปชั่วครู่ก่อนจะค่อยๆเอื้อมมือไปจับมือเพื่อนแล้วดันซองเงินกลับไปหาเจ้าของแกส่ายหน้าช้าๆ
พร้อมกับเอ่ยด้วยน้ำเสียงที่อ่อนโยนลงว่า เงินนี่ฉันไม่เอาหรอกนะนางใจมันเป็นเงินร้อนแกเก็บไว้เถอะเอาไปทำบุญตักบาตรล้างซวยเสียบ้างหรือไม่ก็เอาไปเป็นทุนซื้อของดีๆมาขายลูกค้าเถอะอย่าให้เขาด่าตามหลังได้อีกคำพูดนั้นไม่ได้มีแววประชดประชันแต่เต็มไปด้วยความหวังดีที่อยากให้เพื่อนตั้งตัวได้ในทางที่ถูกที่ควรก่อนจะกล่าวต่อด้วยแววตาจริงจังว่าเรื่องที่ผ่านมาฉันอโหสิกรรมให้แต่ฉันมีข้อแม้ข้อเดียวนะต่อไปนี้แกต้องเลิกนิสัยมักง่ายต้องใส่ใจรสชาติอาหารและความรู้สึกลูกค้าให้เหมือนกับที่แกใส่ใจเรื่องกำไรถ้าแกทำไม่ได้เราก็ต่างคนต่างอยู่เหมือนเดิมคำขาดของป้าอิ่มเปรียบเสมือนแสงสว่างที่ชี้ทางให้ป้าใจกลับตัวกลับใจป้าใจได้ยินคำให้อภัยก็น้ำตาแตกพรั่งพรูออกมานางโผเข้ากอดป้าอิ่มแน่นปล่อยโฮออกมาอย่างไม่อายฟ้าดินฉันสัญญาจัดนางอิ่มฉันสาบานเลยว่าจะทำส้มตำให้อร่อยที่สุดจะไม่คดโกงใครอีกแล้วสองเพื่อนรักกอดคอกันร้องไห้ปรับความเข้าใจกันท่ามกลางเสียงปรบมือและรอยยิ้มของลูกค้าที่ยืนลุ้นและเอาใจช่วยให้ทั้งสองคืนดีกันวันเวลาผ่านไปบาดแผลในใจได้รับการเยียวยาจนหายสนิทป้าใจพิสูจน์ตัวเองด้วยการปรับปรุงคุณภาพอาหารตื่นแต่เช้าไปเลือกวัตถุดิบดีๆมาทำส้มตำจนรสชาติอร่อยคงที่ลูกค้าเริ่มกลับมาอุดหนุนหนาแน่นในที่สุดทั้งสองก็กลับมาเปิดร้านเคียงข้างกันอีกครั้งบรรยากาศแห่งความสุขกลับคืนมาอย่างสมบูรณ์ภาพที่คุ้นตาคือลูกค้าที่มาซื้อหมูปิ้งหอมกรุ่นของป้าอิ่มก็มักจะเดินไปสั่งส้มตำรสเด็ดของป้าใจไปทานคู่กันกลายเป็นของคู่กันที่ขาดไม่ได้และเพื่อเป็นสักขีพยานแห่งมิตรภาพที่กลับมาแน่นแฟ้นยิ่งกว่าเดิมป้ายหน้าร้านใหม่จึงถูกสั่งทำขึ้นมาเป็นพิเศษแขวนตระหง่านอยู่เหนือเพิงร้านของทั้งคู่เขียนด้วยตัวอักษรสวยงามว่าส้มตำหมูปิ้งร้านอิ่มใจชื่อร้านที่เกิดจากการนำชื่อของป้าอิ่มและป้าใจมารวมกันสื่อความหมายถึงอิ่มท้องและอิ่มอกอิ่มใจการันตีความอร่อยด้วยมิตรภาพที่ผ่านบททดสอบอันยากลำบากมาแล้วและนี่คือบทสรุปที่สอนให้รู้ว่าความซื่อสัตย์กินไม่หมดและมิตรภาพที่แท้จริงนั้นตัดกันไม่ขาดนิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่าการค้าขายต้องใช้ความซื่อสัตย์มิตรภาพต้องใช้ความจริงใจการฉกฉวยผลประโยชน์จากชื่อเสียงคนอื่นอาจจะทำให้คุณได้เงินในวันนี้แต่จะเสียมิตรแท้ไปตลอดกาลขอบคุณที่รับฟังนิทานเรื่องนี้ด้วยกันนะครับ